네, 인사 나누겠습니다. เรามาทักทายกันนะคะ 안녕하세요. สวัสดีค่ะ 네, 함께 하나님께 기도드리겠습니다. เราจะมาอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันค่ะ 우리를 죄와 사망에서 구원하여 주신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงประทานความรอดให้แก่พวกเรา 주님의 피로 구원받은 우리 형제 자매님들 오늘 하나님의 말씀 앞에 모였습니다. พี่น้องทุกคนที่ได้รับความรอดผ่านพระโลหิตของพระเยซูวันนี้ได้มารวมตัวกันอยู่ต่อหน้าพระชนะของพระเจ้าแล้ว 우리 형제 자매님들께 합당한 말씀으로 교훈하여 주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงมอบบทเรียนที่จำเป็นให้แก่พี่น้องแต่ละคนด้วยเถิด 주님 오실 때가 너무나 가까운 이때에 어떤 마음으로 살아야 될지를 더욱 알도록 도와주시기를 기도합니다. เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราควรจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไรในพระเจ้าสำหรับยุคที่พระองค์ใกล้เสด็จกลับมาแล้ว 이 시간 온전히 하나님께 맡겨드립니다. ในช่วงเวลานี้ขอฝากไว้กับพระเจ้า 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์อาเมน 아멘. 함께 성경 찾겠습니다. เราจะเปิดหาพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ 사무엘상 8장 1절입니다. 1 ซามูเอลบทที่18ข้อที่1ค่ะ 사무엘상 18장 1절입니다. 1 ซามูเอลบทที่18ข้อที่1ค่ะ 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. ถ้าเปิดเจอแล้วเราจะอ่านพร้อมกันนะคะ เมื่อดาวิดทูลซาอูลเสร็จแล้วพระทัยของโยนาธานก็ผูกพันกับจิตใจของดาวิดและโยนาธานทรงรักดาวิดอย่างรักชีวิตของพระองค์ 다윗이 사울에게 말하기를 마침에 요나단의 마음이 다윗의 마음과 연락되어 요나단이 그를 자기 생명같이 사랑하니라. 오늘은 진정한 우정에 대해서 함께 생각해 보려고 합니다. วันนี้นะคะอยากจะชวนทุกคนมาคิดถึงมิตรภาพที่แท้จริงกันค่ะ 여러분 혹시 친구 있나요? ไม่ทราบว่าทุกคนมีเพื่อนไหมคะ 이 가장 친한 친구 누구입니까? เพื่อนสนิทที่สุดของทุกคนคือใครกันบ้างคะ 어떻게 떠오르나요? มีผุดขึ้นมาในหัวบ้างไหมคะ 그 친구를 좋아하시는 이유는 무엇입니까? แล้วเพราะอะไรเราถึงชอบเพื่อนคนนั้นคะ 그 친구의 무엇이 좋아요? เพื่อนคนนั้นมีอะไรดีบ้างคะ 이 다윗에게도요, 이 좋은 친구가 있었습니다. ดาวิดเองก็มีเพื่อนที่ดีมากคนหนึ่งเช่นกันค่ะ 그 친구의 이름은 바로 요나단입니다. เพื่อนของท่านชื่อว่าโยนาธานค่ะ 요나단은요, 다윗과 마음이 연락되어 있었다라고 쓰여져 있습니다. พระคัมภีร์มีกล่าวไว้ว่าโยนาธานมีใจผูกพันกับดาวิดค่ะ 그리고 자기의 생명처럼 이 사랑하는 사이였다, 사랑했다라고 성경은 말씀하고 있습니다. และพระคัมภีร์ยังกล่าวอีกว่าโยนาธานรักดาวิดเหมือนรักชีวิตของตัวเองค่ะ 오늘 말씀해 주는 주제는요, 이 다윗과 요나단의 우정입니다. หัวข้อพระวจนะในวันนี้นะคะคือมิตรภาพระหว่างดาวิดกับโยนาธานค่ะ 자, 따라합니다. ทุกคนพูดตามนะคะ 요나단, โยนาธาน 요나단. โยนาธาน 네. 우리 이 다윗은요, 이스라엘의 두 번째 왕이었죠. ดาวิดนะคะเป็นกษัตริย์องค์ที่สองของอิสราเอลค่ะ 우리 지지난 시간에는 첫 번째 왕인 사울 왕에 대해서 함께 배웠었습니다. เมื่อชั่วโมงก่อนนะคะเราได้เรียนเกี่ยวกับกษัตริย์ซาอูลกันไปค่ะ 이 저희가 다윗에 대해서 배우고 있지만 사무엘 상은 사울 왕이 다스리던 시대적 배경입니다. ถึงแม้ว่าเราจะเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับกษัตริย์ดาวิดกันอยู่แต่ว่าใน1ซามูเอลอะค่ะจะเป็นสมัยที่กษัตริย์ซาอูลปกครองอิสราเอลค่ะ 지금 다윗에 대해서 배우고는 있지만 다윗이 아직 왕이 된 건 아니에요. เรากำลังเรียนเกี่ยวกับกษัตริย์ดาวิดก็จริงค่ะแต่ยังไม่ใช่ยุคสมัยที่เป็นกษัตริย์ดาวิดปกครองค่ะ 지금은 다윗은 양마의 가삿이에요. 아직 왕이 되지 않은 상태입니다. 지금 다윗은 왕이 아니고 사울이 다스리고 있는 시대입니다. เรากำลังเรียนในสมัยนี้นะคะดาวิดยังไม่ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์นะคะตอนนี้เรากำลังอยู่ในสมัยที่กษัตริย์ซาอูลปกครองอยู่ค่ะ 이스라엘의 두 번째 왕이었던 다윗 그 이름의 뜻은요, 이 사랑받는 자라는 뜻이에요. ชื่อของดาวิดนะคะมีความหมายว่าผู้เป็นที่รักค่ะ 이 하나님의 사랑을
많이 받았던 자인 거죠. เป็นผู้ที่ได้รับความรักมากมายจากพระเจ้าค่ะ 그런데 이 이름의 뜻이 또 하나는 사랑하는 자이기도 합니다. และก็อีกชื่อหนึงนะคะก็คือมีความหมายว่าผู้เป็นที่รักค่ะ 사무엘상은 이 다윗이 왕이 되기 전에 삶에 대해서 배우고 있는 겁니다. เรากำลังเรียนเกี่ยวกับดาวิดก่อนที่จะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ค่ะ 이스라엘을 쳐들어온 블레셋과의 전쟁에서 다윗은 비록 어리고 약했고 또 변변한 무기도 없었습니다. แม้ดาวิดจะยังเด็กอ่อนแอและไม่มีอาวุธดีๆติดตัวเลยค่ะ 그렇지만 자신을 곰과 사자에게서 구원해 주셨던 하나님의 이름으로 이 골리앗 앞에 나아갔던 겁니다. แต่ในสงครามที่ชาวฟิลิสเตียบุกเข้ามาโจมตีอิสราเอลดาวิดก็ยังยืนต่อหน้าโกลิอัตด้วยพระนามของพระเจ้าผู้ซึ่งเคยช่วยท่านให้รอดจากหมีและสิงโตมาก่อนค่ะ 이 골리앗이 키가 얼마나 됐었어요? โกลิอัตนะคะสูงเท่าไหร่นะคะ 이 골리앗은요 그 키가 이 3m 정도 됐습니다. โกลิอัตนะคะมีความสูงถึง3 เมตรกว่าๆค่ะ 어려서부터 용사였죠. และเป็นนักรบมาตั้งแต่เด็กค่ะ 이 갑옷을 입고 있었고 또 여러 가지 무기들을 가지고 이 나온 겁니다. แถมยังสวมเกราะและมีอาวุธมากมายค่ะ 그런데 다윗은 하나님을 믿음으로 하나님의 이름으로 이 전쟁에 나아간 거예요. แต่ดาวิดก็สามารถชนะเขาได้เพราะท่านเชื่อในพระเจ้าและพระเจ้าทรงช่วยท่านให้มีชัยชนะค่ะ 그리고 이 전쟁에서 승리했습니다. ผ่านสงครามนี้นะคะดาวิดชนะค่ะ 이 다윗이 이 전쟁에서 말했죠. 너는 칼과 단창으로 내게 오거니와 칼과 창과 단창으로 내게 오거니와 나는 만군의 여호와의 이름으로 내게 가노라라고 말했었습니다. ในระหว่างที่ทำสงครามนะคะดาวิดกล่าวว่าท่านมาหาข้าด้วยดาบด้วยหอกและด้วยหอกซัดแต่ข้ามาหาท่านในพระนามแห่งพระยาเวจอมทัพ 엄청 멋있죠? เป็นคำพูดที่ยอดเยี่ยมและกระเทมากใช่ไหมคะ 우리는 무슨 일을 하려고 하면은요 여러 가지 상황들 또 여러 가지 도구들이 반드시 있어야 된다 이렇게 생각할 때가 많아요. มีหลายครั้งค่ะในสถานการณ์ที่เราคิดว่าจะต้องมีเครื่องมือหรืออะไรต่างๆที่จะต้องคอยช่วยเหลือเราค่ะ 근데 가장 중요한 것은 이 하나님과의 올바른 관계, 올바른 믿음 그것이 무엇보다 중요한 것입니다. แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดๆก็ตามก็คือความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้าค่ะ 결혼 생활도 마찬가지죠. การใช้ชีวิตแต่งงานก็เหมือนกันค่ะ 이 결혼하고 나서 냉장고도 필요하고 세탁기도 필요하고 또 음식을 만들 수 있는 조리기구도 필요합니다. ในหลังจากแต่งงานแล้วอะค่ะก็จะต้องการตู้เย็นเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องครัวใช่ไหมคะ 하지만 무엇보다 중요한 것은 부부가 서로 사랑하는 것 그것이 무엇보다 중요한 거예요. แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าอุปกรณ์เหล่านั้นก็คือความรักที่สามีภรรยามีต่อกันค่ะ 결혼 생활에서 가장 중요한 것은 부부 간의 관계 그 사랑이 무엇보다 중요합니다. ในการแต่งงานนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความสัมพันธ์ของคู่สามีภรรยาและความรักที่มีต่อกันค่ะ 우리 삶도 마찬가지입니다. ชีวิตของเราก็เหมือนกันค่ะ 사람은 하나님의 사랑의 짝으로 창조가 되었죠. มนุษย์เรานะคะถูกสร้างมาให้เป็นคู่รักของพระเจ้าค่ะ 다윗처럼 말이죠. 다윗의 이름처럼 말이죠. เหมือนกับชื่อของดาวิดใช่ไหมคะผู้เป็นที่รัก 이 다윗이 사랑받는 자, 사랑하는 자라는 이름처럼 사람은 이 하나님의 사랑을 받기 위해 하나님을 사랑하기 위해 지어진 존재인 겁니다. ก็คือดาวิดนะคะชื่อมีความหมายว่าผู้เป็นที่รักผู้ที่ได้รับความรัก ซึ่งเป็นมนุษย์ที่เกิดมาเพื่อที่จะได้รับความรักของพระเจ้าและก็รักพระเจ้าตอบค่ะ 사람의 삶 속에 가장 중요한 것은 바로 하나님이라는 거예요. ท่ามกลางชีวิตของเรานะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพระเจ้าค่ะ 요나단 오늘 요나단이 나왔습니다. วันนี้นะคะมีบุคคลเพิ่มขึ้นมาก็คือโยนาธานค่ะ 이 다윗은 먼저 이 다윗은요 따라합니다. 오직 하나님만을 바라보는 믿음의 소유자였습니다. ทุกคนพูดตามนะคะดาวิดเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นและพึ่งพาพระเจ้าเพียงองค์เดียวค่ะ
자, 한 번 더 따라합니다. พูดตามอีกรอบนะคะ 오직 하나님만 바라보는 믿음의 소유자였습니다. ผู้ที่มีความเชื่อมั่นและพึ่งพาพระเจ้าเพียงองค์เดียว 이 요나단은 누구일까? แล้วโยนาธานคือใครกันคะ 요나단은 보니까 이 활을 가지고 있네요. พอดูโยนาธานนะคะมีธนูค่ะ 이 활을 잘 쏘는 사람이었습니다. เป็นคนที่สามารถต่อสู้ได้ด้วยคันธนูค่ะ 이 요나단은 사울의 큰 아들이었어요. โยนาธานเป็นลูกชายคนโตของซาอูลค่ะ 그 이름의 뜻은요, 이 하나님께서 주셨다라는 뜻을 가지고 있습니다. ชื่อของโยนาธานนะคะมีความหมายว่าพระยาเวห์ประทานให้ค่ะ 그 이름의 뜻처럼 하나님이 다윗에게 주신 좋은 친구예요. ตามชื่อของโยนาธานเลยค่ะ พระเจ้าเป็นผู้ประทานโยนาธานให้กับดาวิดซึ่งเป็นมิตรสหายที่ดีค่ะ 여러분, 좋은 친구는 하나님께로부터 오는 겁니다. ทุกคนคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ มาจากพระเจ้าค่ะ 우리 좋은 아내, 좋은 남편도 하나님으로부터 오는 거죠. ไม่ว่าจะเป็นสามีที่ดีภรรยาที่ดี พระเจ้าก็ทรงประทานให้ค่ะ 사무엘상 14장 49절입니다. 1 ซามูเอลบทที่ 14 ข้อที่ 49 ค่ะ 제가 읽어드립니다. เดี๋ยวจะอ่านให้นะคะ 사울의 아들은 요나단과 리스위와 말기수아요. 그 두 딸의 이름은 이러하니 맏딸의 이름은 메라비요 작은 딸의 이름은 미갈이며 ราชโอรสของซาอูลคือโยนาธาน อิตวี มันคีชูวา และชื่อราชธิดาของสองของพระองค์ คือคนหัวปีชื่อเมลาบ และชื่อผู้น้องคือมีคาน 사무엘상 14장에서는 아들이 3명이었는데 그 이후에 아들을 한 명을 더 낳은 것 같아요. 그래서 사울의 막내 아들의 이름은 이 이스보셋이었습니다. ในข้อที่ 49 นะคะ จะมีลูกชายอยู่ 4 คนใช่ไหมคะ แต่ว่าข้อที่ 2 ถึง 8 จะมีลูกชายคนเล็กปรากฏออกมาชื่ออิตโบเชตค่ะ 그래서 이 사울에게는 총 4아들이 있었습니다. ซาอูลนะคะมีบุตรชายทั้งหมด 4 คนค่ะ 우리 지난번에 이 사울 왕이 불순종했던 전쟁 기억나나요? ทุกคนยังจำใช่ไหมคะ ยังจำได้ไหมคะ กษัตริย์ซาอูลเป็นคนที่เชื่อฟังพระเจ้าไม่สมบูรณ์ในตอนทำสงครามค่ะ 바로 사무엘을 기다렸어야 되는데 기다리지 못하고 자신의 생각대로 먼저 제사를 지냈던 그 블레셋과의 전쟁 기억나죠? กษัตริย์ซาอูลเป็นคนที่ไม่สามารถรอซามูเอลได้ แล้วก็ขึ้นไปถวายเครื่องบูชาตามความคิดตามใจของตัวเองค่ะ 이 전쟁에서요, 이 사무엘은 아직 싸우지 않고 그대로 기다리고 있었습니다. คือในตอนนี้นะคะโยนา 사울은 아직 싸우지 않고요, 기다리고 있었습니다. ในช่วงสงครามตอนนี้นะคะซาอูลนะคะยังไม่ออกไปทำต่อสู้ค่ะกำลังรออยู่ค่ะ 그런데 그때 이 전쟁에 대해서 어떻게든지 이 전쟁을 이기기 위해서 무엇을 해야 될까? 이 요나단은 그때 고민이 됐었던 것 같아요. โยนาธานนะคะก็เลยคิดหาทางออกค่ะว่าจะทำยังไงถึงจะชนะสงครามครั้งนี้ 14장 사무엘상 14장 2절입니다. 1 ซามูเอลบทที่ 14 ข้อที่ 2 ค่ะ 제가 읽어드립니다. เราจะอ่านให้นะคะ 사울이 기브와 변경 미그론에 있는 석류나무 아래 머물렀고 함께한 백성은 600명 가량이며 ซาอูลทรงพำนักอยู่ที่ชานเมืองกิเบอาใต้ต้นทับทิม ซึ่งอยู่ที่ตำบลมิโกน ทหารซึ่งอยู่กับพระองค์มีชายประมาณ 600 คน 블레셋은 병거와 수많은 병사와 데리고요 온 강력한 군대였습니다. ซาอูลนะคะนำกองทหารนะคะมาประมาณ 600 คนค่ะ 블레셋은요 수많은 병거들 그리고 수많은 병사들을 이끌고 온 이 강력한 그런 군사력을 가지고 있었죠. แต่ส่วนทางฝ่ายฟิลิสเตียนะคะนำกองทัพมาเป็นหมื่น 이런 상황을요 이 타파할 돌파할 그런 결정적인 행동이 필요했을 겁니다. ๆในสถานการณ์แบบนี้นะคะ คนที่เป็นผู้นำกองทัพจะต้องรีบตัดสินใจค่ะว่าควรที่จะทำอย่างไร 그때 요나단이요 이 병기든 자
한 명 병기든 자, 한 명의 도와줄 그 군사 한 명을 데리고요. 이 블레셋 군대에 가 있는 그곳으로 올라가게 되는 거예요. โยนาธานนะคะได้ขึ้นไปยังกองทัพของฟิลิสเตียกับเด็กหนุ่มผู้ถือเครื่องมือให้โยนาธานค่ะ 여러분, 이 병기든 소년 그 한 명과 이 적진으로 뛰어도는 이 요나단의 모습을 보세요. ทุกคนลองดูลักษณะของโยนาธานนะคะที่จะเข้าไปจู่โจมกลุ่มของฟิลิสเตียค่ะ 너무나 무모해 보이잖아요. ดูประมาทเกินไปหรือเปล่าคะ 그런데 지금 여기 왜 가는 걸까? แต่ทำไมโยนาธานถึงต้องขึ้นไปคะ 바로 이 하나님의 이름으로 이곳에 나아가는 겁니다. โยนาธานนะคะออกไปต่อสู้ในนามของพระเจ้าค่ะ 자, 사무엘상 14장 6절입니다. 1 ซามูเอลบทที่14ข้อที่6ค่ะ 요나단이 자기 병기든 소년에게 이르되 우리가 이 할례 없는 자들의 부대에게로 건너가자. 여호와께서 우리를 위하여 일하실까 하노라. 여기 여호와의 구원은 여기까지 먼저 읽겠습니다. โยนาธานพูดกับคนหนุ่มที่ถือเครื่องอาวุธของท่านว่ามาเถิดให้เราข้ามไปยังกองทหารของพวกนี้ที่ไม่ได้เข้าสุนัตบางทีพระยาเวจะทรงทำเพื่อเรา 자, 우리 같이 읽겠습니다. เราจะมาอ่านต่อด้วยกันนะคะ เพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่ขัดขวางพระยาเวได้ในการที่พระองค์จะทรงช่วยกู้ไม่ว่าโดยคนมากหรือน้อย 여호와의 구원은 사람의 많고 적음에 달리지 아니하였느니라. 이 요나단의 말입니다. โยนาธานพูดเขาว่าไม่มีสิ่งใดที่ขัดขวางพระยาเวได้ในการที่พระองค์จะทรงช่วยกู้ไม่ว่าโดยคนมากหรือน้อย 요나단의 이 말은요. 여호와의 구원은 사람의 많고 적음에 달리지 아니하였느니라. 이것은 하나님에 대한 확신, 그 믿음을 가지고 있었기 때문에 할 수 있는 말이었던 거예요. จากคำสารภาพของโยนาธานที่ว่าไม่มีสิ่งใดที่ขัดขวางพระยาเวได้ในการที่พระองค์จะทรงช่วยกู้ไม่ว่าโดยคนมากหรือน้อยทำให้เรารู้ว่าเขามีความเชื่อมั่นในฤทธิ์เดชของพระเจ้าค่ะ 이 말 어디서 들어본 것 같지 않습니까? คำพูดนี้เหมือนเคยได้ยินที่ไหนหรือเปล่าคะ 이 다윗이 했던 말과 비슷하죠. คล้ายๆกับคำพูดของดาวิดใช่ไหมคะ 여호와의 구원하심이 칼과 창에 있지 아니함을 이 무리로 알게 하리라. ชุมนุมชนนี้ทั้งสิ้นจะทราบว่าพระยาเวไม่ได้ทรงช่วยด้วยดาบหรือด้วยหอก 예, 다윗은요 누가 가장 강한 분인지 알고 있었어요. ดาวิดเองก็รู้เช่นกันค่ะว่าใครคือคนที่ฤทธานุภาพสูงสุด 누구를 의지해야 되는지 알고 있었습니다. และรู้ว่าควรที่จะวางใจและพึ่งพาใครค่ะ 근데 요나단도 그랬던 거예요. โยนาธานก็เช่นกันค่ะ 요나단도 비슷한 말을 하죠. 똑같은 말을 합니다. คำพูดของโยนาธานก็เช่นเหมือนกันค่ะ 여호와의 구원은 사람의 많고 적음에 달리지 아니하였느니라. ไม่มีสิ่งใดที่ขัดขวางพระยาเวได้ในการที่พระองค์จะทรงช่วยกู้ไม่ว่าโดยคนมากหรือน้อย 우리가 조금 전에 읽었던 사무엘상 14장 6절에 보면은요. ถ้าเราดูในที่1ซามูเอลบทที่14ข้อที่6นะคะ 여호와께서 우리를 위하여 일하실까 하노라라고 되어 있죠. มีกล่าวว่าบางทีพระยาเวจะทรงทำเพื่อเรา 이 뜻은요. 원어 그대로 그 뜻을 살펴보면 정령 필시라는 뜻을 가지고 있어요. ถ้าในความหมายของภาษาเกาหลีนะคะจะมีคำว่าอย่างแท้จริงหรืออย่างแน่นอนค่ะ 파사 히브루 안에 그 뜻을 가지고 있습니다. มีอยู่ในความหมายของภาษาฮิบรูค่ะ 여호와께서 반드시 우리를 위하여 일할 것이다라는 그 믿음을 그 확신을 포함하고 있는 말인 거예요. แสดงถึงความหวังและความมั่นใจว่าพระยาเวจะทรงทำงานเพื่อเราจริงๆค่ะ 그러니까 요나단은요 이 전쟁에서 이스라엘을 위하여 싸우는 그 분이 하나님이라는 것을 알았고 또 믿고 있었던 겁니다. จริงๆแล้วโยนาธานเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นนักรบที่จะสู้แทนอิสราเอลค่ะ 자, 그래서요 이 요나단이 블레셋을 습격한 이 사건으로 알 수 있는 것은 이 요나단도 다윗처럼 하나님만을 의지하는 믿음을 하나님만 바라보는 믿음의 소유자였다는 것을 알 수 있는 겁니다.
สิ่งที่เรารู้จากเหตุการณ์ที่โยนาธานโจมตีฟิลิสเตียคือโยนาธานเป็นผู้ที่มีความเชื่อมั่นในพระเจ้าอย่างแท้จริงค่ะ 여러분, 다윗은 오직 하나님만을 바라보는 믿음의 소유자였습니다. ทุกคนคะดาวิดเป็นผู้ที่มีความเชื่อมั่นและพึ่งพาพระเจ้าเพียงองค์เดียวค่ะ 그리고 요나단, 하나님께서 주신 이 요나단도 오직 하나님만을 바라보는 믿음의 소유자였던 거예요. และโยนาธานนะคะผู้ที่พระเจ้าทรงประทานให้ดาวิดก็เป็นผู้ที่มีความเชื่อมั่นในพระเจ้าเพียงองค์เดียวเช่นกันค่ะ 여러분, 우리는 두 사람의 공통점을 찾았습니다. ทุกคนคะเราหาความเหมือนของทั้งคู่ได้แล้วค่ะ 이 좋은 친구가 되려면은요, 이 공통점을 가지고 있어야 되잖아요. ถ้าจะแบ่งปันมิตรภาพอันงดงามให้แก่กันได้จะต้องมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่ค่ะ 오직 하나님을 바라보는 그 믿음이요, 이 두 사람을 만나게 해주었고 또 이 두 사람이 아름다운 우정을 갖게 해준 것입니다. ความที่ทั้งคู่เป็นผู้ที่มีความเชื่อมั่นในพระเจ้าเพียงองค์เดียว ความเหมือนกันนี้ทำให้ทั้งสองได้พบกันและสร้างมิตรภาพอันงดงามขึ้นค่ะ 다윗이 사울에게 말하기를 마침에 요나단의 마음이 다윗의 마음과 연락되어 요나단이 그를 자기 생명같이 사랑하니라라고 되어 있습니다. เมื่อดาวิดทูลซาอูลเสร็จแล้วพระทัยของโยนาธานก็ผูกพันกับจิตใจของดาวิดและโยนาธานทรงรักดาวิดอย่างรักชีวิตของพระองค์ 여러분 유유상종이라는 말 있죠? ทุกคนมีคำกล่าวว่า 이 생각이나 가치가 비슷한 사람들끼리 어울려 다니는 겁니다. มีคำกล่าวว่าการคบค้าสมาคมกับพวกเดียวกันหรือคนเหมือนกันมักอยู่ด้วยกันค่ะ 그래서요 축구를 좋아하는 사람은 축구를 좋아하는 사람들끼리 만나죠. อย่างเช่นคนที่ชอบฟุตบอลก็รวมตัวกับคนที่ชอบฟุตบอลค่ะ 그리고 농구를 좋아하는 사람들은 농구를 좋아하는 사람끼리 이 만납니다. ส่วนคนที่ชอบบาสก็รวมตัวกับคนที่ชอบเล่นบาสค่ะ 끼리끼리 만나는 거예요. ก็คือรวมตัวกับการเป็นกลุ่มๆที่มีความชอบเดียวกันค่ะ 이 여행을 좋아하는 사람은 여행을 좋아하는 사람들을 만나죠. ส่วนคนที่ชอบการท่องเที่ยวก็รวมตัวกับคนที่ชอบท่องเที่ยวค่ะ 게임을 좋아하는 사람은 그 게임을 좋아하는 사람들끼리 만나는 겁니다. ส่วนคนที่ชอบเกมก็รวมตัวกับคนที่ชอบเกมค่ะ 여러분 자신이 어떤 사람인지 알고 싶습니까? แล้วทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน 그때는 내 주위에 있는 사람들이 어떤 사람인지를 확인해 보면 됩니다. ถ้าอยากรู้ให้ดูเพื่อนของตัวเองที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ 내가 만나고 있고 내가 좋아하는 친구들을 보면 자신이 어떤 사람이라는 것을 알 수가 있다는 거예요. เพราะการดูเพื่อนที่ตัวเองคบอยู่และเพื่อนคนนั้นชอบอะไรเราชอบอะไรจะทำให้รู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนค่ะ 여러분 나의 친구는 어떤 사람인가요? แล้วเพื่อนที่อยู่รอบตัวเราอะค่ะเขาเป็นคนแบบไหนคะ 내가 같이 있고 싶어하는 친구는 누구입니까? เพื่อนที่เราอยากจะอยู่ด้วยกับเขาเนี่ยค่ะเขาเป็นคนแบบไหนคะ 그 모습이요 바로 나의 모습인 거예요. ลักษณะของเพื่อนเป็นแบบไหนเราก็เป็นแบบนั้นค่ะ 잠언 같이 보겠습니다. เราจะดูสุภาษิตค่ะ 잠언 13장입니다. สุภาษิตบทที่13ค่ะ 잠언을 같이 찾도록 하겠습니다. เราจะเปิดหาสุภาษิตบทที่13ด้วยกันในพระคัมภีร์นะคะ 잠언 13장 20절을 찾도록 하겠습니다. เปิดหาสุภาษิตบทที่13ข้อที่20ค่ะ 잠언 13장 20절 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. สุภาษิตบทที่13ข้อที่20ถ้าเปิดเจอแล้วเราจะอ่านด้วยกันค่ะ คนที่เดินกับคนมีปัญญาจะกลายเป็นคนมีปัญญา แต่เพื่อนของคนโง่จะถูกทำลาย 이 지혜로운 자와 동행하면 지혜를 얻고 미련한 자와 사귀면 해를 받느니라라고 말씀하셨어요. พระเจ้ากล่าวไว้ว่าคนที่เดินกับคนมีปัญญาจะกลายเป็นคนมีปัญญา แต่เพื่อนของคนโง่จะถูกทำลายค่ะ 내 주위에 있는 사람들이 지혜로운 자면은요. 나도 지혜를 얻어서 이 지혜로운 자가 되는 겁니다. หากคนรอบตัวฉันเป็นคนมีปัญญาฉันก็จะได้รับปัญญาและกลายเป็นคนมีปัญญาค่ะ 내 주위에 있는 사람이요 미련한 자면 이 미련에 빠져서 해를 얻을 수 있다는 거예요. แต่หากคนรอบตัวฉันเป็นคนโง่ฉันก็จะหลงไปกับความโง่และจะถูกทำลายค่ะ 우리 잠언 찾았으니까요. 우리 잠언 22장도 보도록 하겠습니다. เรากำลังอยู่ในบทสุภาษิตใช่ไหมคะให้เปิดไปที่บทที่22ค่ะ 잠언 22장 24절입니다.
สุภาษิตบทที่ 22 ข้อที่ 24 ค่ะ 잠언 22장 24절입니다. สุภาษิตบทที่ 22 ข้อที่ 24 ค่ะ 네, 제가 읽어드리겠습니다. เดี๋ยวเราจะอ่านให้นะคะ 노를 품는 자와 사귀지 말며 울분한 자와 동행하지 말지니 อย่าเป็นเพื่อนกับคนเจ้าโทโสหรือคบหากับคนขี้โมโห 이 노를 품은 자와 사귀지 말아라. อย่าเป็นเพื่อนกับคนโกรธง่าย 이 울분한 자와 동행하지 말아라. อย่าคบหากับคนขี้โมโห 왜요? เพราะอะไรคะ 그 행동을 그 행위를 본받는다는 겁니다. เพราะเราจะเรียนแบบพฤติกรรมของพวกเขาค่ะ 이 친구의 성격과 습관이요. 결국은 자신에게 영향을 미친다는 거예요. แสดงให้เห็นว่าลักษณะนิสัยและความเคยชินของเพื่อนจะส่งผลต่อเราในที่สุดค่ะ 그래서요. 이 친구의 그런 성향이 그 사람의 삶을 흔들고 바꾸어 놓을 수 있다는 겁니다. แสดงให้เห็นว่าลักษณะนิสัยของเพื่อนสามารถส่งผลต่อชีวิตของเราได้ค่ะ 어떤 친구를 가까이 둬야 될까요? เราจึงควรคิดให้ดีค่ะว่าเราควรจะคบเพื่อนแบบไหนไว้ใกล้ตัวค่ะ 요나단 같은 친구를 둬야죠. เราควรที่จะคบเพื่อนที่มีลักษณะเหมือนโยนาธานใช่ไหมคะ 여러분 삶 속에 가장 가치 있는 것이 무엇입니까? แล้วสำหรับชีวิตของทุกคนนะคะสิ่งที่มีค่ามากที่สุดคืออะไรคะ 돈인가요? เงินหรือเปล่าคะ 돈이라면 이 돈에 관심이 많은 친구들이 옆에 있을 겁니다. ถ้าเราคิดว่าเงินสำคัญมากที่สุด เราก็จะมีเพื่อนที่เขาคิดว่าเงินสำคัญที่สุดเหมือนกับเราค่ะ 이 집인가요? 집, 하우스. หรือว่าบ้านสำคัญที่สุดสำหรับเราคะ 그러면 집을 어떻게 하면 살 수 있는지 이런 거를 많이 알고 있는 사람들이 친구일 거예요. ถ้าเราคิดว่าบ้านสำคัญที่สุด เราก็จะคบเพื่อนกับคนที่มีแต่ความคิดเรื่องเกี่ยวกับบ้านค่ะ 여러분 삶 속에 무엇이 가장 중요합니까? แล้วในชีวิตของทุกคนสิ่งที่สำคัญมากที่สุดคืออะไรคะ 뭐예요? คืออะไรคะ 하나님 맞습니까? ใช่พระเจ้าไหมคะ 프라짜오 맞습니까? ใช่พระเจ้าไหมคะ 하나님이 맞다면은요. 그러면 하나님을 경외하는 사람들 그 사람들을 가장 가까이 둘 것입니다. ถ้าพระเจ้าสำคัญที่สุดในชีวิตของทุกคนจริงๆ คนที่ยำเกรงพระเจ้าก็จะมักสนิทสนมกับคนที่ยำเกรงพระเจ้าเช่นกันค่ะ 이 하나님을 사랑하는 요나단 그 요나단의 눈에 다윗이 보인 거예요. พระเจ้าผู้ทรงรักดาวิดและดาวิดที่รักพระเจ้า ในสายตาของโยนาธานผู้มองดูทุกอย่างด้วยความเชื่อในพระเจ้าก็มองเห็นดาวิดค่ะ 아직 이 다윗은 전쟁에 나올 수 있는 나이도 안 되는 어린 소년이었잖아요. ลักษณะของดาวิดอะค่ะยังมีอายุน้อยยังไม่สมควรที่จะเข้าร่วมสงครามได้ค่ะ 그런데 이 소년이 하나님의 이름을 모욕하고 하나님의 군대를 모욕하는 그 골리앗을 보고 담대히 나오는 그 모습을 이 요나단도 봤던 겁니다. ลักษณะของดาวิดที่ต่อสู้ด้วยความเชื่อในพระเจ้าและได้รับชัยชนะนั้นโยนาธานเห็นว่าน่าชื่นชมและน่ายกย่องค่ะ 우리 아까 읽었던 이 요나단의 모습은요. 이 사무엘상 14장에 나오는 거고 이 골리앗과 싸우는 다윗은 15장에 나오는 거죠. 이 요나단의 모습이 먼저 성경에 기록되어 있어요. 요나단이 아까 블레셋 군대에 쳐들어갔던 그 모습은 14장 사무엘상 14장에 기록이 되어 있고 다윗이 골리앗과 싸웠던 것은 사무엘상 15장에 기록이 되어 있습니다. ก็คือลักษณะของโยนาธานนะคะที่เข้าไปจู่โจมฟิลิสเตียกับเด็กหนุ่มถือเครื่องมือแค่2คนนะคะอยู่ในบทที่1ซามูเอลบทที่14ส่วน1ซามูเอลบทที่15นะคะจะเป็นตอนที่ดาวิดต่อสู้กับโกลิอัทค่ะ 그러니까 이 적진에 용감히 들어갔던 믿음의 소유자 요나단 그 요나단의 눈에요 이 골리앗 앞에 서 있는 그 소년 다윗이 얼마나 아름답게 보였을까요? ก็คือโยนาธานนะคะผู้ที่มีความเชื่อมั่นในพระเจ้าเพียงองค์เดียวได้มาเห็นดาวิดที่มีความเชื่อมั่นในพระเจ้าเพียงองค์เดียวเหมือนกับตนแล้วก็มีความกล้าหาญมากในนามของพระเจ้าโยนาธานจะรู้สึกชื่นชมยินดีมากแค่ไหนคะ 하나님을 믿음으로 그 적군 골리앗 앞에 나가서 승리했던 그 다윗의 모습이요 얼마나 멋있었을까요?
ภาพของดาวิดที่ต่อสู้ด้วยความเชื่อและได้รับชัยชนะนั้นช่างน่าชื่นชมและน่ายกย่องแค่ไหนค่ะ 여러분, 우리는 우리 사랑하는 친구들, 정말 나의 가장 사랑하는 친구들의 눈에 어떤 모습으로 보이는 사람일까요? แล้วเราล่ะคะกำลังแสดงลักษณะท่าทางแบบไหนให้กับเพื่อนที่เรารักคะ 여러분, 나의 친구 누굽니까? ทุกคนคะเพื่อนและมิตรสหายของเราคือใครคะ 요즘에는 친구 있어요, 그럼 없어요. 그런 분들도 있죠? อาจจะมีคนที่บอกว่าเมื่อก่อนไม่มีเพื่อนค่ะ 요즘에는 유튜브가 친구고 인스타가 친구인 사람들도 많은 것 같습니다. คนในยุคสมัยนี้นะคะมีเพื่อนเป็น YouTube มีเพื่อนเป็น Instagram ค่ะ 자, 이제 이 다윗이 사무엘에게 말하기를 그치매라고 아까 18장 1절에 기록이 돼 있었습니다. ใน1ซามูเอลบทที่18ข้อที่1นะคะมีบันทึกไว้ว่าเมื่อดาวิดทูลซาอูลเสร็จแล้ว 다윗이 사울에게 이 자기가 누구인지를 하나하나 이야기했을 겁니다. ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ดาวิดนะคะได้เล่าเรื่องราวกับชีวิตได้เล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเองค่ะว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน 나의 가문은 유다 지파입니다. 나는 파우 유다입니다. ข้าพระองค์เป็นคนเผ่ายูดาห์ 나는 목동입니다. ข้าพระองค์เป็นเด็กเลี้ยงแกะ 이 전쟁에 우리 형들이 참여하고 있는데 잘 있는지 보러 왔습니다. ข้าพระองค์มาที่สงครามนี้เพื่อที่จะมาดูว่าพี่ชายของข้าพระองค์ปลอดภัยดีไหม 그런데 어떻게 다윗 너는 이렇게 어린데 골리앗과 싸울 용기가 어디서 났느냐? แต่ก็มีความสงสัยว่าดาวิดผู้ที่ยังมีอายุน้อยอยู่ทำไมถึงเอาชนะโกลิอัตได้ 네, 저는 아버지의 양들을 칠 때 사자들과 곰들이 오게 되면 그들을 지켜냈습니다. 그때 하나님이 도와주셔서 지켜냈습니다라고 이 이야기를 다 했겠죠. เป็นเพราะว่าข้าพระองค์เคยฝึกฝนพระเจ้าเคยฝึกฝนข้าพระองค์ผ่านการที่ข้าพระองค์เลี้ยงแกะอยู่แล้วมีสิงโตและหมีมาจะมากัดกินแกะข้าพระองค์พระเจ้าได้ปกป้องข้าพระองค์ในตอนนั้น 그 이야기를 다 들으니까요. 그 마음이 연락되었다. 그 말을 다윗이 하나님을 사랑하는 그 이야기, 하나님과 함께 살아왔던 그 이야기를 들으니까 그 마음이 연락된 겁니다. ตอนที่ซาวูลกับดาวิดพูดคุยกันนั้นโยนาธานก็อยู่ที่นั่นด้วย และเมื่อโยนาธานได้ฟังเรื่องราวของดาวิดทั้งหมดโยนาธานก็ผูกพันกับจิตใจของดาวิดเห็นได้ชัดว่าดาวิดรักพระเจ้าแค่ไหนและพึ่งพาพระเจ้ามากแค่ไหนค่ะ 이 연락되어 있다는 것이 묶여 있다는 거잖아요. คำว่าผูกพันนะคะก็คือผูกหรือว่ามัดไว้ค่ะ 이 변하지 않는 마음, 단단히 그 마음이 묶여진 겁니다. 하나가 되었다는 거예요. สื่อถึงการผูกไว้ด้วยสายใยแห่งใจที่มั่นคงและไม่เปลี่ยนแปลงคือการเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ 우리도 그렇잖아요. เราเองก็เหมือนกันค่ะ 처음 만났는데 เจอกันครั้งแรกค่ะ 우리 형제님 자매님의 구원 간증을 들을 때 처음 만나서 형제 자매님들의 구원 간증을 들을 때요. ตอนที่เราเจอกันครั้งแรกแล้วได้ฟังคำพยานความรอดของพี่น้อง 그리고 구원 간증을 듣죠. เราก็ได้ฟังพยานความรอดใช่ไหมคะ 이 구원 간증을 탁 들으니까요. 아, 내 형제구나. พอได้ฟังพยานความรอดเสร็จปุ๊บเราก็มีความคิดขึ้นมาว่าอันนี้คือพี่น้องของเรา 내 자매구나. เป็นพี่น้องของเราค่ะ 그 마음이 탁 들면은요. 사랑하는 마음이 생기잖아요. พอได้ยินคำพยานความรอดนะคะ ความรักก็เกิดขึ้นในจิตใจค่ะ 한 번도 본 적이 없는데 처음 만났는데도 이 사랑하고 서로 돕게 됩니다. ไม่เคยเจอกันมาก่อนเจอกันครั้งแรก แต่ว่าก็มีจิตใจที่อยากที่จะช่วยเหลือกันและก็รักซึ่งกันและกันค่ะ 이 하나님이 다윗과 요나단의 만남은요. 이 아주 이 하나님의 섭리 안에서 이루어진 겁니다. 우연이 아니죠. การที่ดาวิดและโยนาธานได้มาพบกันและมีมิตรภาพที่แท้จริงนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ในพระประสงค์ของพระองค์ค่ะ 다윗에게 하나님의 사람 다윗에게 좋은 동역자 이 좋은 친구 요나단을 하나님께서 만나게 해주신 겁니다. พระเจ้าได้ประทานโยนาธาน
มาเป็นผู้ร่วมงานกับดาวิดให้ทั้งคู่ได้มาพบกันค่ะ 이 사람의 눈에는 우연인 것처럼 생각이 될 수도 있지만 그 가운데 하나님께서 섭리하심, 하나님의 다스림심이 있었던 거죠. ในสายตาของมนุษย์อาจจะมองว่าการที่ทั้งคู่ได้พบกันเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ค่ะ แต่ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าเป็นพระประสงค์ของพระองค์ค่ะ 예, 하나님께서요, 이 모세에게 일을 맡기실 때 아론이 함께하게 해주셨습니다. ในตอนที่พระเจ้าประทานงานให้กับโมเสสทำนะคะ พระเจ้าก็ได้ประทานอาโรนให้มาเป็นผู้ร่วมงานกับโมเสสค่ะ 자, 여기 보세요. 여기 요나단이 하나님의 앞에 섰을 때 300 용사를 하나님이 함께하게 해주셨잖아요. และพระเจ้าประทานนักรบ300 คนให้กับกิเดโอนค่ะ 그리고 엘리야에게는 엘리사라는 동역자를 함께 주셨습니다. และประทานเอลีชาผู้ร่วมงานให้กับเอลียาด้วยค่ะ 예수님께는 12 제자가 있었는데 이 12 제자는 서로에게 좋은 동역자가 되었잖아요. และพระเจ้าประทานสาวก12 คนให้กับพระเยซูและสาวก12 คนนี้ก็เป็นผู้ร่วมงานเป็นผู้รับใช้ร่วมกันค่ะ 하나님께서 부르실 때 하나님께서 일을 맡기실 때는요. 능력도 주실 뿐 아니라 좋은 동역자도 주신다는 것을 우리에게 알게 하는 거예요. สิ่งนี้กำลังบอกเตือนใจเราว่าเมื่อพระเจ้ามอบงานให้ผู้รับใช้ พระองค์ไม่เพียงให้ความสามารถเท่านั้น แต่ยังประทานผู้ร่วมงานที่ดีให้ด้วยค่ะ 이 요나단 โยนาธานคนนี้ค่ะ 누가 주셨어요? ใครเป็นคนประทานให้ค่ะ 하나님께서 주셨다. พระเจ้าประทานให้ค่ะ 따라합니다. ทวนพูดตามนะคะ 하나님께서 주셨다. พระเจ้าประทานให้ 하나님께서 주셨다. พระเจ้าประทานให้ 이 다윗과 요나단은 모두 하나님을 사랑하는 자였습니다. ทั้งโยนาธานและดาวิดนะคะมีจิตใจที่รักพระเจ้าค่ะ 그래서요, 이 시대에 보면은 아버지도 그 아버지 요나단의 아버지 사울도요, 골리앗이 나타났을 때 두려워하고 벌벌 떨었잖아요. ก็คือในตอนที่ซาอูลนะคะเป็นกษัตริย์เป็นกำลังอยู่ในการต่อสู้สงครามนะคะซาอูลเองก็หวาดกลัวฟิลิสเตียค่ะ 이 사울은 기다린다, 순종한다 했는데 기다리지 못하고 7일을 기다리지 못하고 자기 생각대로 제사를 드렸습니다. ซาอูลนะคะบอกว่าตัวเองจะรอแต่ว่าก็ไม่สามารถรอซามูเอลจนถึงที่สุดได้แล้วก็ขึ้นไปถวายเครื่องบูชาตามใจตัวเองค่ะ 아버지 사울은 아말렉을 진멸하라는 하나님의 명령을 버리고 자기 생각대로 좋은 것을 남겨두고 이 변명했어요. และซาอูลนะคะละทิ้งพระประสงค์ของพระเจ้าที่ให้ทำลายชาวอามาเลกทั้งหมดแต่กลับเหลือสิ่งดีไว้และหาเหตุผลแก้ตัวค่ะ 그 모습을 보는 아들 믿음의 사람 요나단의 마음은 어땠을까요? เมื่อโยนาธานเห็นลักษณะบิดาเช่นนี้โยนาธานจะรู้สึกอย่างไรคะ 이 마음이 아쉽고 슬펐을 겁니다. โยนาธานคงจะรู้สึกเสียใจและเสียดายค่ะ 그럴 때 이 요나단이 다윗을 만난 거예요. ในตอนนั้นแหละค่ะที่โยนาธานได้พบกับดาวิดค่ะ 근데 우리가 친구라고 말하지만 이 아유가 비슷했던 나이가 비슷했던 건 아니에요. ถึงแม้ว่าเราจะพูดว่าโยนาธานกับดาวิดเป็นมิตรสหายเป็นเพื่อนกัน แต่ทั้งคู่ไม่ได้มีอายุเท่ากันนะคะ 이 다윗은 아직 소년이었기 때문에 전쟁에 참가할 수 있는 나이가 안 됐었잖아요. ดาวิดนะคะยังเป็นช่วงอายุที่ยังไม่สามารถเข้าร่วมสงครามได้ด้วยซ้ำค่ะ 그런데 이 요나단은 전쟁에 참여하고 있었습니다. แต่โยนาธานนะคะกำลังเข้าร่วมทำสงครามอยู่ค่ะ 이 적게는 10살, 많게는 20살이 넘게 차이가 났을 수도 있어요. อาจจะเป็นช่วงอายุที่ห่างกันถึง10 ปี 20 ปีเลยก็ได้ค่ะ 여러분, 우리도 믿음 안에서 그렇잖아요. พวกเราในความเชื่อก็เหมือนกันค่ะ 세상에서는 4살, 10살만 해도 말이 안 통해 세대 차이 납니다. 말이 안 통해요. 그러죠? คือถ้าอายุห่างกันอย่างเช่น4 ขวบกับ10 ปีอย่างเงี้ยค่ะก็จะคิดว่าคุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ 나랑은 생각이 틀려요. 나하고 안 맞아. 이렇게 생각하죠. อาจจะคิดว่าคนนั้นเขามีความคิดไม่ตรงกับเราเข้ากับเราไม่ได้ค่ะ 그런데 교회 안에서는 나이가 10살 차이가 나도 20살 차이가 나도요.
이 세대 차이가 없습니다. แต่ว่าในคริสตจักรในคริสเตียนนะคะ ถึงแม้จะอายุห่างกัน10 ปี 20 ปีนะคะ แต่เรื่องอายุไม่มีปัญหาค่ะ 30살, 40살 차이가 나도 교제가 되죠. ไม่ว่าจะอายุห่างกัน30 ปี 40 ปีก็สามารถสามัคคีธรรมพูดคุยกันได้ใช่ไหมคะ 왜 그래요? ทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะ 다윗과 요나단처럼 하나님으로 마음이 하나가 되었기 때문에 그런 거예요. เพราะว่าอย่างเช่นดาวิดกับโยนาธานนะคะ มีจิตใจเดียวกันก็คือรักพระเจ้าค่ะ 이렇게 이 왕자였던 요나단은요, 이 다윗의 참된 친구가 됩니다. ดังนั้นนะคะโยนาธานนะคะจึงได้เป็นมิตรภาพที่แท้จริงของดาวิดค่ะ 여러분, 이 세상은 잠깐입니다. ทุกคนคะในโลกนี้นะคะมันเป็นเพียงสิ่งไม่ยั่งยืนค่ะ 천국은 영원한 곳이에요. แต่ว่าสวรรค์เป็นสถานที่นิรันดร์ค่ะ 여러분, 친구 누굽니까? แล้วเพื่อนของทุกคนคือใครคะ 그 친구 어디 있습니까? และเพื่อนคนนั้นอยู่ที่ไหนคะ 이 세상 친구면 잠깐 친구인 거예요. ถ้าเป็นเพื่อนในโลกนี้ก็จะได้เป็นเพื่อนกันเพียงชั่วคราวค่ะ 그런데 하나님을 사랑하는 친구, 구원받은 친구라면 그 친구는 영원한 친구입니다. แต่ถ้าเพื่อนของเราเป็นคนที่ได้รับความรอด ก็จะเป็นเพื่อนชั่วนิรันดร์บนสวรรค์ค่ะ 영원히 함께할 친구인 거예요. จะได้เป็นเพื่อนกันชั่วนิรันดร์ค่ะ 우리 영원한 친구 좋지요? เราการมีเพื่อนชั่วนิรันดร์นะคะเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมคะ 영원한 친구 어디 있습니까? แล้วเพื่อนชั่วนิรันดร์นะคะอยู่ที่ไหนคะ 유니니엥. อยู่นี่นี่เอง 여기 있잖아요. อยู่ที่นี่ค่ะ 나의 크리스타짝 교회 안에 있는 겁니다. อยู่ในคริสตจักรค่ะ 예수님의 보혈로 구원받은 우리 형제 자매님들입니다. ก็คือพี่น้องผู้ที่ได้รับความรอดด้วยพระโลหิตของพระเยซูค่ะ 이 두 사람 바로 다윗과 요나단은요, 가장 가치 있는 것이 무엇인지 아는 사람들이었습니다. ทั้งโยนาธานและดาวิดนะคะผู้ที่มีความเชื่อพวกเขาเป็นคนที่รู้ว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดคืออะไรค่ะ 두 사람은 믿음의 사람이었고 영원을 바라보는 사람들이었습니다. ทั้งสองคนเป็นผู้ที่มีความเชื่อและเป็นผู้ที่มองเห็นสิ่งนิรันดร์ค่ะ 이 다윗이 전쟁에서 이겼죠. ในสงครามนะคะดาวิดชนะค่ะ 그리고 이제 돌아옵니다. ตอนนี้นะคะก็ได้กลับมาค่ะ 이 사울도 처음에는요, 다윗을 참 예쁘게 봤어요. ตอนแรกซาอูลนะคะเห็นว่าดาวิดเก่งค่ะ 이 골리앗, 그 무시무시한 골리앗을 이겼잖아요. เพราะว่าดาวิดนะคะเอาชนะโกลิอัตได้ค่ะ 근데 이 사울의 마음이 탁 바뀌는 때가 있었습니다. แต่ว่ามีช่วงที่จิตใจของซาอูลนะคะได้เปลี่ยนไปค่ะ 블레셋과의 전쟁을 마치고 돌아오는 하나님의 군대, 이 승리한 군대를 위해서요, 이스라엘 백성들은 승리와 기쁨의 환호, 춤추면서 환호하게 되는 거예요. เมื่อกองทัพของพระเจ้ากลับมาหลังจากทำสงครามกับฟิลิสเตียและได้รับชัยชนะ ประชาชนอิสราเอลก็โห่ร้องด้วยความยินดีค่ะ 그리고 말합니다. แล้วก็พูดกันค่ะว่า 여인들이 뛰돌며 창화하여 가로되 사울의 죽인 자는 천천히요 다윗은 만만히로다 한지라. และพวกผู้หญิงร้องรับเมื่อเต้นรำกันว่าซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆและดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆ 사울은 천천히요 다윗은 만만이라. ซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆและดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่น 사울이 이 말을 들으니까 너무 싫은 거예요. 이 싫은 마음이 들었습니다. ๆพอซาอูลได้ยินแบบนี้นะคะก็มีจิตใจที่ไม่พอใจขึ้นมาค่ะ 기분이 나빴어요. อารมณ์ไม่ดีค่ะ 여러분 이스라엘 백성들이 왜 왕을 원했었는지 기억나십니까? ทุกคนยังจำได้ไหมคะว่าทำไมชาวอิสราเอลถึงต้องการกษัตริย์ที่เป็นมนุษย์ 자, 사무엘상 8장 20절입니다. 1 ซามูเอลบทที่8ข้อที่20ค่ะ 우리도 열방과 같이 되어 우리 왕이 우리를 다스리며 우리 앞에 나가서 우리의 싸움을 싸워야 할 것이니이다. เพื่อเราจะเป็นเหมือนประชาชาติทั้งหลายและเพื่อพระราชาของเราจะวินิจฉัยเราและนำหน้าเราไปและลบในสงครามให้เรา 바로 전쟁, 이 전쟁을 위해서 왕을 달라 이 이스라엘 백성들이 요구했던 거잖아요. ชาวอิสราเอลร้องขอกษัตริย์เพราะว่าเพื่อที่จะให้กษัตริย์ไปรบในสงครามให้ค่ะ 다윗은 만만, 사울은 천천,
이 말을 들으니까요. 다윗이 더 잘 싸우는 왕같이 느껴지는 거예요. 사울 생각이 그런 생각이 드는 겁니다. พอซาอูลได้ยินคำพูดที่ว่าซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆและดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆก็เลยคิดว่าดาวิดเหมาะที่จะเป็นกษัตริย์มากกว่าค่ะ 사울이 왕으로서 가지고 있는 권위와 명예를 그것이 실추되고 떨어지는 것처럼 느낀 거예요. ซาอูลนะคะต้องการรักษาอำนาจและเกียรติของตนในฐานะกษัตริย์ไว้ค่ะ 그래서요, 이 사울의 마음에는 질투가 시기하는 마음이 가득 차게 됐습니다. แต่พอเห็นคนประชาชนนะคะร้องว่าดาวิดฆ่าคนได้เยอะกว่าเขาก็เลยรู้สึกไม่พอใจค่ะ 이 다윗은 악기를 참 잘 다루는 사람이었어요. 노래를 잘하는 사람이었습니다. ดาวิดเป็นคนที่เล่นดนตรีเก่งค่ะ 그래서 이 사울이 머리가 아플 때는 다윗에게 악기를 좀 연주해줘라. 그 음악을 들을 때 그 아팠던 것들이 이렇게 잊혀지고 아팠던 것들이 사라지곤 했습니다. ก็คือตอนที่ซาอูลนะคะมีเรื่องเครียดนะคะก็จะเรียกดาวิดให้มาเล่นดนตรีเพื่อที่จะผ่อนคลายความเครียดออกไปค่ะ 그런데 이 미운 마음이 드니까요. 자기 앞에서 악기를 연주하고 있는 그 다윗을요. 이 창으로 찔러서 죽이려고 하는 거예요. แต่ตอนนี้ตัวเองนะคะมีจิตใจที่อิจฉาริษยาดาวิดตอนที่ดาวิดเล่นดนตรีต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์พระองค์ก็เลยเอาหอกจะมาฆ่าดาวิดค่ะ 사울 왕은요 시기로 이 다윗을 죽이기로 한 겁니다. ด้วยหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยากษัตริย์ซาอูลจึงตัดสินใจจะฆ่าดาวิดค่ะ 요나단 마음이 어땠겠어요? คิดว่าจิตใจของโยนาธานจะเป็นอย่างไรคะ 요나단은요 이 일을 다윗에게 알려주고 그리고 이 다윗이 살 수 있도록 피하게 했습니다. คือโยนาธานนะคะได้รู้ล่วงหน้าว่ากษัตริย์ซาอูลจะตัดสินใจฆ่าดาวิดก็เลยเอาไปบอกดาวิดเพื่อให้ดาวิดหลบหนีไปได้ค่ะ 자, 이 다윗 그리고 이 요나단은요 사실은 이렇게 살려주는 게 쉬운 일은 아니었습니다. แต่สำหรับตัวโยนาธานเองนะคะการที่จะมาช่วยเหลือชีวิตคนอื่นให้รอดนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาค่ะ 다윗이 다음에 왕이 될 수 있잖아요. เพราะว่าดาวิดอาจจะขึ้นมาเป็นกษัตริย์ก็ได้ค่ะ 근데 이 요나단도 왕이 될 사람이었잖아요. แต่ว่าโยนาธานเองนะคะเป็นราชารถของกษัตริย์ใช่ไหมคะ 그런데 이 요나단은 내가 왕이 돼야지 이게 중요한 게 아니에요. 하나님이 누구를 세울 것인가? 하나님이 누구를 쓰실 건가? 이 하나님을 더 올바로 바라볼 수 있는 사람이었던 겁니다. โยนาธานนะคะไม่ได้มีจิตใจที่ว่าตัวเองจะต้องได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ต่อแต่โยนาธานมีความคิดว่าใครจะถูกพระเจ้าใช้เพราะว่าโยนาธานนะคะเป็นคนที่มองดูพระเจ้าค่ะ 여러분 그래서요 이 요나단이 자기가 입고 있던 옷을 다윗에게 벗어줍니다. โยนาธานนะคะทรงถอดเสื้อคลุมให้ดาวิดค่ะ 요나단이 자기의 입었던 겉옷을 벗어 다윗에게 주었고라고 되어 있죠. มีกล่าวไว้ว่าโยนาธานก็ทรงถอดเสื้อคลุมที่พระองค์ทรงใส่พร้อมทั้งเครื่องอาวุธ 여러분 이 옷은요 사람들이 입고 있는 옷은 그 사람의 신분을 나타냅니다. เสื้อผ้าที่มนุษย์สวมใส่ค่ะจะบ่งบอกฐานะของคนคนนั้นค่ะ 여러분 군복은 누가 입고 있어요? 군복 เครื่องแบบทหารนะคะใครจะเป็นคนใส่ค่ะ 타한이 입고 있잖아요. ทหารใส่ค่ะ 경찰복은요? เครื่องแบบตำรวจล่ะคะใครใส่ค่ะ 땀로아씨 입고 있잖아요. ตำรวจใส่ค่ะ 그럼 소방복은요? และเครื่องแบบนักดับเพลิงล่ะคะใครใส่คะ 소방관이 입고 있죠? นักดับเพลิงใส่ค่ะ 지금 요나단이 입고 있는 것은 왕자의 옷이에요. ส่วนเสื้อคลุมที่โยนาธานสวมใส่อยู่นะคะคือเสื้อเจ้าชายค่ะ 바로 왕자의 신분을 나타내는 옷인 겁니다. เป็นเสื้อที่บ่งบอกถึงฐานะว่าโยนาธานเป็นเจ้าชายค่ะ 그러니까 요나단이요 다윗에게 옷을 벗어준 것은요 이 요나단은 이 다윗이 앞으로 크게 쓰일 사람이다 하나님께 쓰일 사람이다 하는 것을 알고 있었던 것 같습니다.
การที่โยนาธานมอบเสื้อที่เป็นสัญลักษณ์ของฐานะเจ้าชายให้ดาวิดแสดงให้เห็นว่าโยนาธานรู้ว่าพระเจ้าจะทรงใช้ดาวิดในการงานใหญ่ค่ะ 그리고 또 무엇을 줬습니까? และโยนาธานยังมอบอะไรให้ดาวิดอีกคะ 군복과 칼과 활과 띠도 주었습니다. เครื่องอาวุธ ดาบ คันธนูและเข็มขัดค่ะ 이 군사 장비 모두를 다윗에게 준 거예요. เครื่องอาวุธทั้งหมดนะคะโยนาธานมอบให้ดาวิดค่ะ 이 옛날에는요, 이 용사들이 상대방을 높일 때 그리고 자기의 생명을 맡길 때 위탁한다라는 표로 이처럼 자기의 무기를 주었다고 합니다. นักรบโบราณมักมอบอาวุธของตนให้ผู้อื่น เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการยกย่องคู่ต่อสู้ หรือแสดงถึงการวางชีวิตของตนไว้ในมือของอีกฝ่ายค่ะ 그러니까 이 요나단은요, 이 무기들은 자기 목숨을 지키는 거잖아요. 무기는 자기 목숨을 지키는 거잖아요. และเครื่องมืออาวุธเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่จะคอยช่วยเหลือชีวิตของโยนาธานค่ะ 이처럼 요나단은 왕자의 신분인 옷과 목숨의 상징인 그런 군복, 칼, 뭐 이런 무기들까지 다 다윗에게 주었던 겁니다. แต่ว่าโยนาธานนะคะไว้วางใจดาวิดอย่างลึกซึ้งถึงขนาดมอบเสื้อคลุมที่เป็นสัญลักษณ์ของฐานะเจ้าชายและเครื่องทหารที่เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตให้แก่ดาวิดค่ะ 다윗을 하나님의 사람인 다윗을 믿었고 사랑했기 때문이죠. เพราะว่าโยนาธานไว้วางใจดาวิดและรักดาวิดค่ะ 여러분, 이 참된 친구는요, 이 신분으로 사귀는 게 아닙니다. การมิตรภาพที่แท้จริงนะคะเราจะไม่คบกันจากฐานะค่ะ 우리 하나님께서요, 우리를 모세를 친구라고 불렀습니다. พระเจ้านะคะทรงเรียกโมเสสว่าเป็นมิตรสหายค่ะ 이 예수님께서요, 그 제자들에게 우리에게 친구라라고 불렀습니다. และพระเจ้านะคะก็ทรงเรียกสาวกและพวกเราทุกคนว่ามิตรสหายค่ะ 여러분, 하나님보다 더 높으신 분 있어요? มีใครที่สูงส่งกว่าพระเจ้าไหมคะ 있어요? มีไหมคะ 없어요. ไม่มีค่ะ 그래서 우리 교회 안에서도 보면은요, 세상의 위치가 어떻든지 우리는 서로 다 사랑하고 서로 함께 교제 나누잖아요. ถ้าดูในคริสตจักรของเราค่ะไม่ว่าโลกภายนอกคนคนนั้นจะมีตำแหน่งฐานะอะไรก็ตาม แต่ว่าเราก็รักซึ่งกันและกันและเป็นมิตรสหายกันใช่ไหมคะ 나 교수야. บางคนจะมีความคิดว่าฉันเป็นถึงครูบาอาจารย์ 나 의사야. ฉันเป็นหมอ 나 사장이야. ฉันเป็นเจ้าของธุรกิจ 여러분, 그래서 그런 분 혹시 보신 적 있나요? เคยเห็นคนในคริสเตียนทะนงตัวแบบนี้ไหมคะ 여러분, 우리 여기에 함께 선교왔던 형제 자매님들 중에 실제로 사장님도 계셨고요. 실제로 이 대학교 교수님도 계셨고요. 또 의사 선생님, 의사 형제님들도 오시기도 합니다. คือเวลาพี่น้องทีมธุรกิจของเรามาเนี่ยค่ะมีคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจจริงๆมีคนที่เป็นคุณหมอแล้วก็มีคนที่เป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ 근데 말 안 해주면 몰라요. แต่ว่าถ้าเขาไม่พูดบอกเราก็ไม่รู้ค่ะ 그것이 우리 형제 자매들을 나누는 너는 나죠. 나는 높은 사람이야. 이렇게 만들 수 없는 거잖아요. เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปดูถูกคนอื่นว่าคุณต่ำต้อยชั้นสูงส่งแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ 우리는 구원 받으면서 이제 예수님 짜리가 되었잖아요. ถ้าเราได้รับความรอดแล้วอะค่ะเราก็จะมีค่าเท่ากับพระเยซูใช่ไหมคะ 하나님의 귀한 자녀들이기 때문에 우리는 서로를요 귀하게 대합니다. เราทุกคนนะคะเป็นบุตรที่ล้ำค่าของพระเจ้าเราจึงต้องเคารพซึ่งกันและกันและให้เกียรติกันค่ะ 이 다른 어떤 종교들은요 사람을 나답을 나누죠. 높은 사람, 낮은 사람 이렇게 사람들을 나눕니다. มีบางศาสนานะคะที่แบ่งชนชั้นวรรณะค่ะคนที่สูงส่งต่ำต้อยค่ะ 하지만 교회 안에서 모든 분들은 하나님의 자녀로 모두 다 귀한 분들이에요. แต่ว่าในคริสตจักรนะคะทุกคนเป็นลูกของพระเจ้าและมีฐานะที่เท่าเทียมกันค่ะ 그래서요 우리 서로 귀하기 때문에 서로가 서로를 예의로 대해야 돼요. เพราะว่าเรามีคุณค่าเท่าเทียมกันใช่ไหมคะเราจึงจะต้องมีมารยาทต่อกันและให้เกียรติกันค่ะเคารพซึ่งกันและกันค่ะ 이 말도요 귀하게 해야 되는 겁니다. และคำพูดเองก็เหมือนกันค่ะจะต้องพูดดีๆต่อกันค่ะ 이 세상에서는 친하다고 함부로 말하죠.
세상에서는 말을 함부로 합니다. 친하면은요, 말을 함부로 예의 없게 말합니다. ถ้าสนิทกันมากๆแล้วอะค่ะ เราจะพูดกันโดยไม่ให้เกียรติกันค่ะ 처음에 잘 모를 때는 인사도 공손하게 하는데 친해지면은 인사도 잘 안 하려고 하죠. แรกๆนะคะ ตอนยังไม่สนิทกันนะคะ ก็จะทักทายกันเป็นอย่างดีใช่ไหมคะ แต่พอเริ่มสนิทกันแล้วก็จะเริ่มไม่ทักทายกันแล้วค่ะ 세상은요, 좀 친해지면 이거 해, 저거 해 이렇게 말을 막 함부로 합니다. ไอทางโลกนะคะ เวลามีอะไรนะคะ ก็จะสั่งให้ทำเป็นนู้นสั่งให้ทำอย่างนี้ค่ะ 그런데 교회는 어떻습니까? แต่สำหรับในคริสตจักรเป็นแบบไหนคะ 나의 가장 귀한 것을 나누잖아요. สิ่งที่สำคัญมากๆของเรานะคะ เราแบ่งปันกันค่ะ 요나단에게 있어서 가장 귀한 것을 나누잖아요. เหมือนกับโยนาธานนะคะนำสิ่งที่มีค่ามากที่สุดและล้ำค่าสำหรับตัวเองนะคะ มอบให้กับดาวิดค่ะ 우리는 누구에게 받았습니까? แล้วเราได้รับจากใครคะ 우리는 하나님께 먼저 받았잖아요. เพราะว่าเราได้รับทุกสิ่งทุกอย่างจากพระเจ้าก่อนค่ะ 그래서 줄 수 있는 거예요. จึงสามารถที่จะแบ่งปันไปได้ค่ะ 나누지 못한 사람은 받은 게 없기 때문에 못 나눈 거예요. คนที่ไม่สามารถแบ่งปันได้เป็นเพราะว่าไม่เคยรับมาก่อนค่ะ 이 교회 안에서 하나님께 아무것도 받은 게 없는 사람은 받은 게 없으니까 나눠줄 수 있는 마음도 생기지 않는 겁니다. ถึงแม้ว่าจะอยู่ในคริสตจักรแต่ไม่เคยได้รับอะไรเลยจากพระเจ้าจึงไม่มีการแบ่งปันค่ะ 그런데 하나님께 받은 게 많은 사람은 받은 게 많기 때문에 형제 자매들에게 나눌 수 있는 마음도 함께 생긴 게 되는 겁니다. แต่คนที่ได้รับอะไรมากมายมาจากพระเจ้าค่ะ ก็สามารถที่จะแบ่งปันอะไรมากมายให้กับพี่น้องได้ค่ะ 요한복음 15장 15절입니다. 요한복음 15장 15절입니다. ย้อนบทที่15ข้อที่15ค่ะ 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ เราจะไม่เรียกพวกท่านว่าบ่าวอีก เพราะบ่าวไม่ทราบว่านายทำอะไร แต่เราเรียกท่านว่ามิตรสหาย เพราะว่าทุกสิ่งที่เราได้ยินจากพระบิดา เราสำแดงแก่พวกท่านแล้ว 예수님께서 말씀하셨습니다. พระเยซูกล่าวไว้ค่ะ 너희를 종이라 하지 않겠다. เราจะไม่เรียกพวกท่านว่าบ่าวอีก 여러분 세상에 있는 많은 신들은요, 이 사람들을 다 종처럼 생각하잖아요. พระในทางโลกอะค่ะ มักจะมองมนุษย์ว่าเป็นทาสเป็นบ่าวค่ะ 세상 신들은 너희는 종이다, 나를 섬겨라 이렇게 합니다. พระในทางโลกนะคะ จะมองว่าเราเป็นบ่าวเป็นทาสและให้มาเคารพบูชาตัวเองค่ะ 근데 예수님은 어떻게 하세요? แต่พระเยซูเป็นอย่างไรคะ 친구다. เราเรียกท่านว่ามิตรสหาย 여러분 근데 이 친구라는 게 막 대해도 된다 이런 게 아닙니다. คำว่ามิตรสหายนะคะ ไม่ใช่ว่าจะสนิทจนเกินไปไม่ใช่ค่ะ 사랑하는 정말로 사랑한다라는 뜻이에요. คือกำลังจะบอกมิตรสหายนี้คือให้รักซึ่งกันและกันค่ะ 이 친밀하게 아주 가까이 교제할 수 있는 사이라는 겁니다. ให้เป็นความสัมพันธ์ที่มีความสนิทสนมซึ่งกันและกันพูดคุยกันสามัคคีธรรมร่วมกันค่ะ 여러분 나를 위해서 죽어줄 수 있는 친구 있습니까? มีเพื่อนคนไหนที่รักเราจนสามารถตายแทนเราได้ไหมคะ 있어요? มีไหมคะ 우리는 벌써 가지고 있죠. แต่ตอนนี้เรามีมิตรสหายแบบนั้นแล้วใช่ไหมคะ 바로 예수님이시잖아요. ก็คือพระเยซูค่ะ 요한복음 15장 13절입니다. ย้อนบทที่15ข้อที่13ค่ะ 같이 읽습니다. อ่านด้วยกันนะคะ ไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่านี้คือการสละชีวิตเพื่อมิตรสหายของตน 사람이 친구를 위하여 자기의 목숨을 버리면 이에서 더 큰 사랑이 없나니라고 되어 있습니다. มีกล่าวไว้ว่าไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่านี้คือการสละชีวิตเพื่อมิตรสหายของตน 여러분 나를 위해서 죽어줄 사람 있나요? มีใครที่รักเราจนตายแทนเราได้ไหมคะ 우리 있잖아요. เรามีค่ะ 우리 가지고 있잖아요. เรามีอยู่ค่ะ 누구예요? คือใครคะ 예수님이시잖아요. พระเยซูค่ะ 여러분 친구를 위하여 자기 목숨을 버리면 이거보다 더 큰 사랑이 없어요. ไม่มีความรักไหนยิ่งใหญ่กว่าการสละชีวิตเพื่อมิตรสหายของตนค่ะ 그런데 예수님은 우리를 친구라 부르시고 그리고 나를 위해서 죽어주신 겁니다. และพระเยซูเรียกเราว่ามิตรสหายและพระองค์ทรงสละชีวิตของพระองค์เองเพื่อเราค่ะ
여러분 세상 사람들은 너무 외롭잖아요. ทุกคนคะเพื่อนคนในทางโลกอะค่ะเขาก็มีความโดดเดี่ยวแล้วก็เหงาใช่ไหมคะ 정말 나 배고플 때 밥 사줄 수 있는 친구도 쉽지 않잖아요. หาเพื่อนที่จะคอยเลี้ยงข้าวยากค่ะ กินข้าวด้วยยากค่ะ 밥 같이 먹고 싶은데 나와서 나랑 같이 밥 좀 먹자 이렇게 부르는 것도 끄랭하고 미안하잖아요. การที่จะไปโทรชวนเพื่อนมากินข้าวด้วยกันเนี่ยค่ะเราก็จะรู้สึกเกรงใจใช่ 근데 ไหมคะ 우리는 어떤 친구가 있습니까? แต่เรามีเพื่อนแบบไหนอยู่คะตรงนี้ 나를 위해서 자기 목숨까지 내어준 친구가 있는 거예요. เรามีมิตรสหายที่ทรงรักเราและเสียสละชีวิตเพื่อเราค่ะ 우리는 얼마나 행복한 사람입니까? เรากลายเป็นคนที่มีความสุขมากแค่ไหนคะ 그리고 이 친구는요, 그냥 따뜻하게 해 말만 하는 게 아니죠. 우리의 고난에 함께 참여해 주시는 분이세요. และมิตรสหายท่านนี้นะคะ ไม่ใช่คนที่จะพูดคำสวยหรูให้เราเพียงเท่านั้น แต่ถึงกับสละชีวิตเพื่อเราค่ะ 따라합니다. ทุกคนพูดตามนะคะ 임마누엘, อิมมานูเอล 임마누엘. อิมมานูเอล 하나님이 우리와 함께 하시다. พระเจ้าสถิตกับเรา 여러분 하나님은요, 그냥 우리와 멀리 떨어져 계신 게 아니라 우리와 함께 계시는 거예요. พระเจ้านะคะไม่ได้ทรงอยู่ห่างไกลจากเราเลยค่ะ พระองค์ทรงสถิตกับเราค่ะ 히브리서 4장 15절에 보면 우리에게 있는 대제사장 예수님이시죠? 우리 연약함을 체휼하지 아니하시는 자가 아니요. 이 체휼하시는 분이라는 뜻입니다. เพราะว่าเราไม่ได้มีมหาปุโรหิตที่ไม่สามารถจะเห็นใจในความอ่อนแอของเรา 바로 체휼하다는 것은요, 그 처지를 깊이 이해한다는 거예요. ไม่สามารถจะเห็นใจในความอ่อนแอของเรา 그리고 함께 참여한다는 겁니다. 함께 하신다는 거예요. แต่พระองค์อยู่กับเราค่ะ 이 함께 마음 아파하고 함께 참여하신다는 겁니다. พระองค์มีจิตใจที่รับรู้ความอ่อนแอของเรา และร่วมรับความอ่อนแอไปกับเราค่ะ 진짜 예수님은 그러셨잖아요. พระเยซูเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ 아니, 내가 당해야 될 그 고난, 내가 받을 고난을 나 대신 받으셨잖아요. พระองค์ทรงรับความทุกข์ทรมานแทนเราค่ะ 여러분, 우리에게 가장 좋은 친구가 있습니다. ทุกคนคะเรามีมิตรสหายที่ดีอยู่กับตัวค่ะ 그리고 예수님께서요, 우리에게 이 요나단이 다윗에게 겉옷을 준 것처럼 예수님께서도 우리에게 옷을 입혀 주셨죠? 요나단이 다윗에게 옷을 준 것처럼 예수님께서도 우리에게 옷을 입혀 주셨죠. เหมือนกับที่โยนาธานนะคะมอบเสื้อเจ้าชายให้กับดาวิดพระเยซูก็ทรงมอบเสื้อแห่งความชอบธรรมให้กับเราเหมือนกันค่ะ 같이 읽습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะคะ ข้าพเจ้าจะเป็นปีอย่างยิ่งในพระยาเวห์ใจของข้าพเจ้าจะลิงโลดในพระเจ้าของข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงสวมเสื้อผ้าแห่งความรอดให้ข้าพเจ้า พระองค์ทรงคลุมข้าพเจ้าด้วยเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรม เหมือนเจ้าบ่าวที่โพกศีรษะแบบปุโรหิต และเหมือนเจ้าสาวที่แต่งตัวด้วยเพชรพลอย 이 위의 겉옷, 구원의 옷으로 우리에게 더하여 주신 거예요. พระองค์นะคะทรงสวมเสื้อผ้าแห่งความรอดให้เรา และทรงคลุมเราด้วยเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรมค่ะ 여러분 다윗은요, 우리 그리스도인들의 그림자입니다. ดาวิดนะคะเป็นภาพสะท้อนถึงคริสเตียนก็คือพวกเราค่ะ 우리 천국에 가면 하나님과 더불어 왕노릇하는 다스리는 자가 되는 거예요. ถ้าเราได้ขึ้นไปสวรรค์นะคะ เราก็จะเป็นเหมือนกับกษัตริย์ที่ปกครองอาณาจักรสวรรค์ค่ะ 그런데 다윗이 왕이 되기 전에 많은 고난이 있었죠? แต่ว่าดาวิดอะค่ะก่อนที่จะได้เป็นกษัตริย์ก็พบเจอกับความยากลำบากมากมายเลยใช่ไหมคะ 여러분 이 고난은 왕이 되기 위한 준비 과정인 겁니다. กระบวนการความทุกข์ทรมานเหล่านั้นนะคะเป็นสิ่งที่กำลังเตรียมตัวให้ดาวิดนะคะได้กลายเป็นกษัตริย์ค่ะ 그런데 나 홀로 두는 것이 아니라 하나님께서 요나단을 보내주셨어요. แ
แต่ดาวิดนะคะไม่ได้พบเจอความทุกข์ยากเหล่านั้นคนเดียวพระองค์ทรงส่งโยนาธานมาให้ดาวิดค่ะ 첫 번째 요나단은 누굽니까? โยนาธานคนแรกคือใครคะ 예수님이시잖아요. พระเยซูค่ะ 그리고 두 번째 요나단은 누굽니까? 우리에게 แล้วสำหรับเราโยนาธานที่สองคือใครคะ 옆에를 보세요. ลองมองไปดูไปที่ข้างๆค่ะ 요나단들입니다. คือโยนาธานค่ะ 하나님께서 주신 분들. ผู้ที่พระเจ้าประทานมาให้ค่ะ 영원한 친구. เพื่อนชั่วนิรันดร์ค่ะ 주님을 사랑함으로 세대 차이도 없이 서로 사랑할 수 있는 형제 자매님들이세요. เป็นพี่น้องที่จะอยู่กับเราไปชั่วนิรันดร์เป็นผู้ที่พระเจ้าประทานมาให้ด้วยความรักค่ะ 예, 요나단이 다윗을 사랑해서 자신의 모든 것을 나누었던 것처럼 우리 형제 자매들도요. 참으로 서로 사랑하고 그리고 서로 예의 바르게 서로 대하며 살아가야겠습니다. เหมือนกับที่โยนาธานนะคะมอบทุกสิ่งทุกอย่างที่ล้ำค่าให้กับดาวิดผู้เป็นมิตรสหาย เราก็เหมือนกันค่ะจะต้องรักซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันมีมารยาทต่อกันในพี่น้องของเราค่ะ 왜요? เพราะอะไรคะ 우린 먼저 받았으니까요. เพราะว่าเราได้รับมาก่อนแล้วค่ะ 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดา 참으로 부족한 저희들을 사랑하심에 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงรักเราผู้ขาดตกบกพร่อง 나를 사랑하셔서 낮고 낮은 이 땅 위에 오시고 십자가에 못 박혀 주심에 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเสด็จมาบนแผ่นดินนี้และทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา 우리의 친구가 되어 주셔서 우리와 늘 함께하여 주심에 감사드립니다. และขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสถิตอยู่กับเราเสมอเป็นเหมือนกับมิตรสหาย 주님께서 주신 사랑을 늘 기억하며 살도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราใช้ชีวิตด้วยการระลึกถึงความรักของพระองค์อยู่เสมอ 주님께서 우리에게 주신 이 사랑을 전하며 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. และขอพระเจ้าทรงช่วยให้พวกเราใช้ชีวิตโดยการส่งต่อความรักนี้ให้กับผู้อื่นด้วยเถิด 주님이 나를 사랑하신 것처럼 나도 주님을 더욱 사랑하는 삶 살아가도록 도와주시옵소서. เหมือนกับที่พระองค์ทรงรักพวกเราขอให้เรารักพระองค์เหมือนกับที่พระองค์รักเราด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘.